Oh baby why are you crying are you hungry Oh baby เป็นอะไรจ๊ะร้องไห้ทำไมหิวเหรอ Oh don't cry baby ไม่ร้องนะ baby Oh there's a restaurant over there and they have happy hours ดูนั่นสิ baby นั่นมันร้านอาหารนี่แล้วเขาก็มี happy hour อยู่ตอนนี้ด้วย Let's check it out เราไปดูกันเถอะนะ Anybody there มีใครอยู่ไหมคะ Hello welcome to our restaurant สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารของเราค่ะ Okay thank you Can I have one scrambled egg and one hot dog please ขอสั่งเป็นไข่คนนะคะแล้วก็เอาเป็นฮอทดอกแล้วกันค่ะ What would you like to drink จะดื่มเครื่องดื่มอะไรดีคะ Baby do you want watermelon shake Baby เอาแตงโมปั่นไหมจ๊ะ Can I have one watermelon shake please โอเค เอาแตงโมปั่นแก้วนึงค่ะ โอเคค่ะ Wow it look very nice thank you มันดูน่าทานมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ Enjoy your meal ทานอาหารให้อร่อยนะคะ Do you have sushi right มีซูชิด้วยใช่ไหมคะ Can I have one set of sushi please ขอซูชิ1เซตค่ะ Yes sure ได้ค่ะ Wow it looks so delicious มันดูน่าทานมากเลยค่ะ Thank you ขอบคุณนะคะ Enjoy your sushi รับประทานซูชิให้อร่อยนะคะ
but I think I'm still hungry แต่เราว่าเรายังหิวอยู่นะ Excuse me ขอโทษค่ะ สั่งอาหารเพิ่มหน่อยค่ะ Excuse me can I have Hawaiian pizza please ขอสั่งพิซซ่าฮาวายเอียนหนึ่งถาดค่ะ โอเคค่ะ Excuse me can I have one steak please ขอสั่งสเต็กหน่อยค่ะ ค่ะ But I'm still hungry แต่ทำไมเรายังหิวอยู่เลยเนี่ย I'm still hungry Do you have anything left to eat ฉันยังหิวอยู่เลยค่ะ คุณมีอะไรเหลือให้ฉันทานบ้างไหมคะ โอเค let me check โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูให้ Hello. อ่าฮะ ว้าว Oh yay that's good เย้มันเยี่ยมมากเลยค่ะ I think I'm full now ฉันคิดว่าฉันอิ่มแล้วล่ะตอนเนี้ยCheck bill please คิดเงินด้วยค่ะ Here's the bill นี่ค่ะบิลของคุณ Oh thank you That was a hard day นี่เป็นวันที่ยากที่สุด